Lazada Affiliate นะครับจ่ายเงินจริงไหมเดี๋ยวผมจะโชว์ยอดให้ดูนะครับรายได้เนี่ยผมเริ่มต้นทำเดือนมิถุนายนครับก็คอมมิชชั่นที่ได้เนี่ยแสนกว่าบาทโอนเข้ามาแล้วครับโอนเข้ามาเมื่อวันที่27นะครับสิงหาคมอันนี้ก็เป็นยอดของผมนะครับก็โอนเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็หมดปัญหาแล้วนะครับสำหรับใครที่สงสัยว่าทำ Lazada Affiliate เนี่ยจ่ายเงินจริงไหมก็จริงนะครับใครที่ยังสงสัยว่าเอ๊ะแล้วผมได้เงินคนเดียวจริงหรือเปล่านะครับก็ลองไปดูนะครับเพื่อนๆในกลุ่มนะครับกลุ่มเซียนเป็ดเนี่ยก็เข้าไปดูก็ได้นะครับก็มีหลายคนที่ได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะครับถ้ายังไม่มั่นใจเนี่ยก็ลองทำเงินให้ได้นะครับคอมมิชชั่นให้ได้ 1,000 บาทนะครับขึ้นไปแล้วก็รอนะครับรอรอบประมาณ 30-45 วันเนี่ยเขาก็จะโอนตังมาให้แล้วก็ลองดูนะครับว่าเงินมันเข้าจริงหรือเปล่าถ้าเข้าเนี่ยก็ทำต่อนะครับแต่ของผมเนี่ยก็คือไม่ต้องสงสัยละนะครับก็คือได้ละจัดเต็มเลยนะครับตอนนี้เนี่ยก็เน้นหลักๆก็คือการทำบล็อกนะครับทำบล็อกแล้วก็ลงโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีคนคลิกเข้ามาแล้วผมก็ได้เงินนะครับมันก็ง่ายดีนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นทำยังไงนะครับผมทำวิดีโอไว้แล้วนะครับก็คลิกเข้าไปดูได้มีสอนตั้งแต่เริ่มต้นสอนการสมัครนะครับสอนไว้หมดทุกอย่างแล้วนะครับโปรโมทยังไงโปรโมทที่ไหนวิธีคิดนะครับวิธีทำบอกไว้ทุกอย่างแล้วนะครับดูประมาณ 3-4 รอบเนี่ยเดี๋ยวก็เข้าใจครับมันจะยากตอนเริ่มต้นนะครับแต่พอเข้าใจแล้วเนี่ยมันก็ไม่ยากละนะครับก็เตือนไว้ด้วยนะครับเงินที่ Lazada เขาโอนมาให้เราเนี่ยเขาหักภาษีณที่จ่ายนะครับเรียบร้อยแล้วก็คือเงินเนี่ยนะครับก็ไปโชว์ที่สรรพากรละอย่าลืมด้วยนะครับส่งนะครับภาษีด้วยนะครับมีรายได้ตรงนี้เนี่ยก็ส่งด้วยไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวสรรพากรเขาเห็นว่ามีรายได้ตรงนี้นะแต่ว่าทำไมเราไม่ยื่นนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวจะโดนเช็คบินนะครับก็มีคำถามกันมาเยอะนะครับว่าพี่น้องชาวลาวนะครับหรือว่าคนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยทำได้ไหมก่อนอื่นเนี่ยก็พี่น้องชาวลาวนะครับต้องมีบัญชีธนาคารในประเทศไทยนะครับแล้วตอนที่สมัครเนี่ยนะครับก็เลือกประเทศเนี่ยเลือกเป็นไทยแลนด์นะครับแล้วก็ชื่อนะครับชื่อบัญชีธนาคารกับชื่อเราในพาสปอร์ตเนี่ยนะครับต้องตรงกันด้วยนะครับส่วนท่านอื่นที่อยู่ประเทศอื่นนะครับยุโรปหรือว่าอเมริกาอะไรเงี้ยนะครับถ้าอยากจะสมัครเนี่ยนะครับลองดูธนาคารที่เราสมัครเนี่ยนะครับมีสวิฟต์โค้ดหรือเปล่าสวิฟต์โค้ดนะครับมันเป็นเหมือนกับเอาไว้โอนเงินนะครับจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามานะครับและสำคัญก็คือนะครับชื่อบัญชีธนาคารกับชื่อตรงพาสปอร์ตเราเนี่ยนะครับจะต้องตรงกันด้วยนะครับต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตนะครับเรื่องของเงื่อนไขการจ่ายเงินนะครับบางคนทำไมยังไม่ได้นะครับแล้วก็เรื่องของกฎใครที่จะตั้งใจทำ Lazada นะครับเป็นรายได้เสริมเป็นรายได้หลักเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวฟังกฎเอาไว้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวโดนแบนมาเนี่ยนะครับจะได้ไม่คุ้มเสียนะครับอย่างแรกนะครับเรื่องของการโอนเงินนะครับLazada เนี่ยเขาจะมีเรื่องของการคืนเงินได้บางคนคืนเงินบางคนไม่รับของอะไรเงี้ยก็ให้เวลาเขาเคลียร์เงินหน่อยนะครับสรุปแล้วประมาณ 30-45 วันนะครับเขาถึงจะโอนเงินมาให้เราแต่คนที่เพิ่งเริ่มทำเนี่ยนะครับก็ต้องอัปเอกสารนะครับพวกบัตรประชาชนพวกบัญชีธนาคารเนี่ยให้เรียบร้อยก่อนนะครับภายใน1รอบเดือนเนี่ยที่จะจ่ายเงินเนี่ยนะครับไม่งั้นเนี่ยเขาก็จะยังไม่โอนมานะครับแล้วก็เรื่องวันที่จะจ่ายเงินนะครับก็ตอนแรกเนี่ยมันมีวันที่16บ้างแล้วก็เลทมาเป็น26ใช่ไหมครับคือตอนนี้เนี่ยมันมีปัญหาหลายๆอย่างก็คือคนที่มาสมัครมาใหม่เนี่ยทาง Lazada เนี่ยเขาจะต้องยื่นนะครับเปิดการเป็นเวนเดอร์นะครับกับบริษัทแล้วก็ทำให้การจ่ายเงินครั้งแรกเนี่ยนะครับมันจะล่าช้าแต่ว่าพอได้รับเงินรอบแรกแล้วเนี่ยเดี๋ยวรอบถัดๆไปเนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นนะครับส่วนวันจ่ายนะครับอันนี้ Lazada อัปเดตล่าสุดเนี่ยนะครับข้อมูล Lazada แจ้งมาก็คือเขาจะไม่ฟิกซ์วันนะครับว่าจะจ่ายวันที่16หรือวันที่16แต่ว่าเขาจะแจ้งก่อนว่าเดี๋ยวเดือนนี้นะจะโอนเงินให้วันที่เท่าไหร่นะครับก็คอยติดตามในแฟนเพจของ Lazada Affiliate นะครับหรือว่าใน Facebook Group Lazada Affiliate Thailand ก็ได้นะครับแล้วก็เรื่องของการอัปโหลดไฟล์รูปภาพนะครับบัตรประชาชนเนี่ยอย่าลืมนะครับอัพขึ้นไปแล้วให้มันรูปมันโชว์ก่อนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูของผมนะครับนี่นะครับตรงนี้นะครับก็เป็นรูปนะครับตรงเมนูนะครับ Basic Info เนี่ยนะครับก็จะเป็นรูปนะครับดูนะครับว่ามันอัพขึ้นไปเนี่ยแล้วมันไฟล์มันโอเคหรือเปล่ามันขึ้นหรือเปล่านะครับถ้ามันไม่ขึ้นเนี่ยเราลองปรับไซส์ให้มันขนาดเล็กลงนะครับแล้วก็เรื่องของเมนูนะครับตรง Tax Info ตรงนี้นะครับ Tax Info เนี่ยนะครับที่ผมทำเนี่ยนะครับก็คือผมเป็นในรูปแบบบริษัทนะครับผมรับเงินในรูปแบบบริษัทก็คือทำภาษีอะไรพวกนี้นะครับสำหรับคนที่เป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยไม่ต้องไปกรอกตรงเมนูตรงนี้นะครับเพราะว่าเป็นบุคคลธรรมดานะครับก็ยื่นภาษีตามปกติอันนี้เขาจะเอาไว้สำหรับคนที่ทำในรูปแบบบริษัทนะครับต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องของกฎในการทำ Lazada Affiliate มีอะไรบ้างนะครับข้อแรกนะครับก็คือ Lazada เนี่ย
ไม่อนุญาตให้เซลเลอร์คือเป็นผู้ขายเนี่ยนะครับห้ามไปสมัคร Affiliate นะครับมันมีคนที่ใช้วิธีนี้ในการที่จะซื้อของด้วยต้นทุนราคาที่ต่ำกว่านะครับก็คือเอาค่าคอมนั่นเองนะครับเอาค่าคอมไปหักแล้วซื้อมาสต็อกแล้วก็ทำเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าลดต้นทุนนะครับซึ่ง Lazada เขาไม่อนุญาตนะครับแต่ดอกจันไว้หน่อยว่านะครับถ้าอีเมลที่ใช้นะครับคนละอีเมลกันระบบเขาจะไม่รู้ตรวจสอบไม่ได้นะครับถ้าจะเอาให้ปลอดภัยนะครับก็คือเวลาสมัคร Lazada Seller Center เนี่ยก็อีเมลนึงนะครับส่วนอีกอีเมลนึงนะครับที่เราจะเอาไปสมัคร Lazada Affiliate เนี่ยก็แยกกันไปเลยนะครับข้อ2นะครับกฎข้อ2ก็คือไม่อนุญาตนะครับให้คนในครอบครัวเดียวกันเนี่ยนะครับซื้อสินค้านะครับผ่าน Affiliate Link เดียวกันก็คือคนในบ้านเดียวกันเนี่ยนะครับส่งลิงก์ Affiliate ให้พ่อแม่พี่น้องอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ซื้อกันเองในบ้านก็ได้ค่าคอมเงินในบ้านอะไรเงี้ยนะครับก็อันนี้เขาไม่อนุญาตถ้าเขาตรวจจับได้ก็คือชื่อนะครับที่อยู่อะไรเงี้ยนะครับมันเป็นที่อยู่เดียวกันเนี่ยระบบมันก็จะไม่ให้ค่าคอมนั่นเองนะครับ3นะครับก็คือห้ามเอาลิงก์ Affiliate นะครับของ Lazada เนี่ยไปโปรโมทในแฟนเพจที่เป็น Official นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นเพจของ 7-Eleven อย่างเงี้ยนะครับแล้วถ้าผมไปคอมเมนต์อย่างเงี้ยนะครับไปคอมเมนต์ปุ๊บนะครับซื้อได้ที่ Lazada จ้านะครับแล้วก็แปะลิงก์ Lazada นะครับแบบนี้ห้ามนะครับหรือว่าเป็นแฟนเพจที่เขาทำ Affiliate ด้วยเหมือนกันเนี่ยนะครับก็ห้ามเด็ดขาดแนะนำเลยก็คือเราก็ควรจะสร้างแฟนเพจของตัวเองนะครับควรจะสร้างกลุ่มของตัวเองนะครับควรจะสร้างสินทรัพย์ของตัวเองขึ้นมานะครับก็จะได้ปลอดภัยดีที่สุดนะครับก็คืออย่าไปยุ่งกับไอ้พวกที่เป็น Official Page นะครับแต่กลุ่มบางกลุ่มที่เป็นกลุ่มสนทนาทั่วๆไปอะไรเงี้ยนะครับกลุ่มเฉพาะทางอะไรพวกนี้นะครับเราก็สามารถแปะได้นะครับอันนี้ Lazada เขาไม่ได้บอกว่าห้ามนะครับอย่างเช่นกลุ่มคุยกันเรื่องมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยนะครับเราก็บอกว่าเราซื้อตัวนี้มานะดีนะแล้วก็แปะอะไรเงี้ยนะครับหรือว่ากลุ่มค้าขายนะครับกลุ่มค้าขายเขาขายของกันเงี้ยนะครับเราก็ไปฝากร้านนะครับโดยแปะลิงก์ Affiliate ของเราแต่ถ้าจะให้บอกตรงๆก็คือ Facebook ไม่ให้ชอบให้เราแปะลิงก์อะไรพวกนี้หรอกนะครับก็ถ้าจะทำให้มันยั่งยืนในระยะยาวก็แนะนำว่าควรจะสร้างกลุ่มของเราขึ้นมาเองนะครับควรจะสร้างแฟนเพจของเราขึ้นมาเองควรจะสร้างบล็อกของเราขึ้นมาเองนะครับได้เงินในระยะยาวเนี่ยมันก็จะดีกว่านะครับข้อ4นะครับก็คือกฎเนี่ยเขาบอกว่าห้ามไปโปรโมทนะครับในเว็บไซต์การพนันผิดกฎหมายนะครับอะไรที่มันผิดกฎหมายเนี่ยนะครับอย่าเอาลิงก์ Lazada ไปแปะหรือว่าจะไปซื้อแบนเนอร์พวกเว็บไซต์เถื่อนๆอะไรพวกนี้นะครับก็ไม่แนะนำนะครับไม่อนุญาตนั่นเองนะครับข้อ5นะครับก็คือเวลาที่เราจะเอาลิงก์ไปโปรโมทนะครับ Line Open Chat นะครับ Facebook Group Fan Page นะครับของคนอื่นเนี่ยเราจะต้องไปขออนุญาตเขาก่อนก็คือไปฝากลิงก์อะไรเงี้ยนะครับก็ต้องได้รับการอนุญาตจากเจ้าของกลุ่มก่อนนะครับสำหรับใครที่กังวลนะครับก็ลองติดต่อเจ้าของกลุ่มก็ได้นะครับขอติดต่อเจ้าของกลุ่มว่านะครับขออนุญาตแนะนำรีวิวสินค้าอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่านะครับเราก็ไปซื้อเลยนะครับซื้อโฆษณาเลยบอกว่าขอโพสต์อันนี้ปักหมุด1 เดือนได้ไหมกี่บาทอะไรเงี้ยนะครับข้อ6ก็คือห้ามปลอมแปลงนะครับห้ามปลอมแปลงเป็นบุคคลอื่นอย่างเช่นนะครับปลอมตัวเป็น Lazada นะครับปลอมตัวเป็นร้านค้า Official นะครับก็คือสร้างแฟนเพจที่แบบหลอกลวงนะครับว่าเป็นแบรนด์ของแบรนด์นั้นอะไรอย่างนี้นะครับแบรนด์ตัวบุคคลนะครับคนดังอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ไปแปะลิงก์ Affiliate เนี่ยอันนี้ก็เป็นข้อห้ามนะครับ7นะครับก็คือห้ามไปก๊อปนะครับข้อความแคปชั่นรูปภาพนะครับของคนที่ทำ Affiliate เหมือนกันเนี่ยคนอื่นนะครับที่เขาคิดขึ้นมาแคปชั่นรูปภาพเนี่ยนะครับห้ามไปก๊อปของเขามาเด็ดขาดก็ต้องคิดขึ้นมาเองยกเว้นนะครับว่าถ้าเราไปก๊อปรูปภาพนะครับข้อความนะครับจากใน Line Official Account ที่ Lazada เขาส่งมาให้อันนั้นได้หรือว่าเป็นแฟนเพจ Lazada Affiliate เนี่ย Thailand เนี่ยนะครับอย่างเช่นคูปองส่วนลดนะครับหรือว่าเป็นโวเชอร์อะไรพวกนี้นะครับบินลดค่าไฟพวกนี้เนี่ยเราก็เซฟรูปแล้วก็ก๊อปข้อความมาใช้ได้เขาไม่ห้ามนะครับข้อ8นะครับห้ามเอาเทรดมาร์กนะครับชื่อ Lazada โลโก้ Lazada นะครับอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ Lazada เนี่ยนะครับเอามาทำเป็นของตัวเองก็คืออย่างเช่นนะครับผมปลอมตัวเป็นนะครับ Lazada นะครับ Lazada Offer Thailand อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีโลโก้ Lazada แบบนี้เนี่ยเดี๋ยวคนมันจะเข้าใจผิดนะครับคิดว่าเราเนี่ยเป็นเพจ Official อะไรเงี้ยนะครับ Lazada เขาไม่อนุญาตนะครับก็หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับส่วนใครที่อยากจะอ่านรายละเอียดเพิ่มเนี่ยก็เข้าไปที่ Facebook Group นะครับ Lazada Affiliate Thailand ก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะมีเงื่อนไขจุกจิกอีกนิดหน่อยนะครับแต่ให้มันเข้าใจง่ายๆเลยก็คืออย่าทำอะไรที่มันทุจริตนะครับอย่างเช่นใช้มือถืออีกเครื่องนึงนะครับสั่งของกดลิงก์ Affiliate นะครับผ่านลิงก์ตัวเองอะไรเงี้ยก็ซื้อของให้เองอะไรเงี้ยมันไม่โอเคนะครับประมาณนี้นะครับหรือว่าเราเนี่ยอยู่บ้านเดียวกันนะครับซื้อสินค้าส่งลิงก์ Affiliate ให้น้องอะไรเงี้ยให้น้องกดซื้อนะครับอันนี้เนี่ยมันก็ไม่โอเคหรือว่าเราจะสั่งของเยอะๆเพื่อที่จะเอามาสต็อกแล้วก็ทำลิงก์ Affiliate เนี่ยเพื่อที่ว่าเราจะได้ส่วนลดนะครับก็คือได้ต้นทุนที่ถูกกว่านะครับ
แบบนี้เนี่ยมันก็ไม่โอเคอะไรที่มันรู้สึกว่ามันไม่ขาวสะอาดนะครับผิดปกติจากคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยก็มีความเสี่ยงที่จะโดนปฏิเสธนะครับเบาสุดเนี่ยก็คือโดน reject นะครับก็คือปฏิเสธค่าคอมมิชชั่นนะครับอย่างหนักเลยเนี่ยก็คือแบนให้เขาเลยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีพวกเทคนิคอย่างเช่นการ cookie stuffing หรือว่าเป็นการที่แบบเราคลิกไปที่เว็บไซต์แล้วก็บังคับให้เด้งเข้าไปที่หน้า Lazada อะไรเงี้ยพวกเทคนิคเก่าๆอะไรพวกนี้นะครับ Lazada เขาก็บอกว่าห้ามเหมือนกันนะครับก็อันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับก็ทำแบบขาวสะอาดนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็เน้นทำระยะยาวก็คือทำบล็อกขึ้นมาแล้วก็เขียนรีวิวสินค้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ทำ SEO แล้วก็ยิง Google Ad เข้ามาบ้างนะครับก็ทำให้มันยั่งยืนนะครับเพื่อว่าเราจะได้ไม่ต้องไปกังวลนะครับว่าทำผิดเงินที่เราได้มาเนี่ยก็จะโดนยึดไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ทำแบบดีๆดีกว่าทำแฟนเพจดีๆนะครับหรือว่าทำ Facebook Group นะครับให้คนทักเข้ามาใน LINE แล้วก็บอดแคสต์นะครับส่งข้อความอะไรแบบนี้นะครับทำให้มันเป็นสินทรัพย์ที่เราเนี่ยจะได้เงินจากมันเป็นระยะยาวจะดีกว่านะครับก็วิดีโอนี้ก็สรุปคร่าวๆนะครับคำถามที่ถามมาบ่อยๆแล้วก็กฎเงื่อนไขการจ่ายเงินนะครับกฎการทำ Lazada นะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าชอบวิดีโอนี้ช่วยกดไลค์ผมด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ